วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กไข่ไต้หวันรสชาไทยค่ะสูตรเค้กไข่ไต้หวันชาไทยเนื้อนุ่มเด้งหอมชาไทยทำง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกเรามาทำน้ำชาไทยเข้มข้นก่อนค่ะผสมน้ำร้อนและชาไทยใส่น้ำร้อนลงไปในถุงชาไทยแล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ10นาทีค่ะเมื่อครบ10นาทีก็นำถุงชาไทยออกค่ะเราก็จะได้น้ำชาไทยเข้มข้นแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะต่อไปมาเปิดเตาวอร์มไฟค่ะจะอบที่อุณหภูมิ130องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่140องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปให้เรานำน้ำมันไปอุ่นให้ร้อนค่ะใช้เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันคาโนราก็ได้ค่ะจากนั้นร่อนแป้งเค้กและแป้งข้าวโพดลงไปในน้ำมันอุ่นค่ะเมื่อร่อนแป้งเค้กและแป้งข้าวโพดลงไปเสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งและมีลักษณะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเมื่อได้แบบนี้แล้วต่อไปก็ให้เราใส่นมสดค่ะใส่นมสดลงไปตามด้วยเกลือค่ะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีจะมีลักษณะเป็นก้อนแบบนี้นะคะไม่ต้องตกใจต่อไปนำส่วนผสมที่ได้ไปใส่ในไข่แดงค่ะจะใช้ไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์2จำนวน6ฟองค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจะใช้ตะกร้อมือหรือไม้พายก็ได้นะคะตามที่เราถนัดเลยค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนเนียนจากนั้นใส่น้ำชาไทยค่ะน้ำชาไทยที่เราทำไว้จะแบ่งใส่30กรัมค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะจะใช้เป็นไข่ขาวจากไข่ไก่เบอร์2จำนวน6ฟองเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะถ้าไม่มีสามารถใช้ครีมออฟทาท่าหรือว่าน้ำส้มสายชูได้ค่ะเสร็จแล้วต่อไปทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะน้ำตาลทรายจะแบ่งใส่3ครั้งนะคะทยอยใส่น้ำตาลทรายจนหมดจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนมีลักษณะปลายงองุ้มแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นให้เราตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปเราจะนำไข่ขาวที่ตีได้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่ทำไว้ค่ะตักไข่ขาวส่วนหนึ่งค่ะใส่ลงไปในส่วนผสมของไข่แดงแล้วก็คนตะร่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือเมื่อคนตะร่อมให้เข้ากันดีแล้วต่อไปนำส่วนผสมที่ได้นี้เทกลับไปในชามไข่ขาวที่เหลือค่ะเทส่วนผสมลงไปทั้งหมดเลยนะคะจากนั้นคนตะร่อมส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเบามือค่ะจะใช้ไม้พายหรือว่าจะใช้ตะกร้อมือก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเลยนะคะเมื่อคนเข้ากันดีแล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะจะใช้เป็นพิมพ์ขนาด7คูณ7คูณ 2.5 นิ้วค่ะใส่กระดาษรองอบให้สูงกว่าพิมพ์ประมาณ2นิ้วค่ะจากนั้นเทส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเลยแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นใช้ไม้สะอาดคนเพื่อไล่อากาศอีกครั้งค่ะเราจะอบแบบรองน้ำนะคะใส่น้ำร้อนลงไปในถาดรองอบให้สูงประมาณ1เซนค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะเริ่มแรกจะอบด้วยอุณหภูมิ130องศาเป็นเวลา40นาทีใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบเมื่อครบ40นาที
แจ็คลดอุณหภูมิเหลือ110องศาวิธีการโดยเปิดประตูแง้มลงมาแล้วก็หมุนปุ่มไฟให้ลดลงอบต่ออีก30นาทีค่ะเมื่อครบ30นาทีจากนั้นแจ็คนำถาดน้ำออกค่ะแล้วก็อบเขาต่อด้วยอุณหภูมิ110องศาอีก10นาทีค่ะเมื่อครบเวลาแจ็คก็นำเค้กออกมาจากเตาค่ะจากนั้นแจ็คยกเค้กออกจากพิมพ์แล้วก็ดึงกระดาษที่รองอบออกเพื่อระบายความร้อนค่ะจากนั้นเราก็จะพักเขาไว้ให้อุ่นๆแล้วก็นำมาตัดรับประทานเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มเด้งแล้วก็หอมชาไทยค่ะสูตรนี้รสชาติหวานน้อยนะคะทำไม่ยากค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ